ผมยังจำความรู้สึกแรกที่ผมมาดูตอนนั้นก็เหมือนมาวิสิตโรงเรียนครับคือยังคงสงสัยว่าโอ้การที่มีหอประชุมอยู่ในโรงเรียนเนี่ยผมมันต้องทำไซส์ขนาดนี้เลยเหรอในส่วนของเสียงเนี่ยเราก็เช่นเดียวกันครับเราก็ส่งผังที่นั่งแล้วก็ส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยส่งไปที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับให้เขาซิมูเลตว่าทำยังไงก็ได้ให้ทุกที่นั่งเนี่ยได้ยินเสียงเท่าๆกันเก้าอี้ที่เรานั่งกันอยู่เห็นว่าตัวละเกือบ 20,000ใช่ไหมฮะไม่มีเสียงครับอ๋อจริงๆทั้งนั่งทั้งลุกไม่มีเสียงเลยเห็นว่าที่นี่เนี่ยเคยได้ลงนิตยสาร Pro ABL Asia เลยใช่ครับถ้าพูดถึงหอประชุมขนาดใหญ่สำหรับละครเวทีออร์เคสตราหรือว่าการแสดงต่างๆเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงศูนย์วัฒนธรรมมหิดลสิทธาคารหรือว่าโรงละครอย่างอัปสรารัชดาลัยไปจนถึงสยามพิฆเนศนะครับแต่หอประชุมที่ผมพาทุกคนมาดูในวันนี้เนี่ยหลายคนเองอาจจะไม่คุ้นตาเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเป็นหอประชุมที่อยู่ภายในโรงเรียนเดดล่า British School หรือว่า DBS นะครับซึ่งต้องบอกว่าครั้งแรกที่ผมมาเห็นเนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันว่าโอ้โหโรงเรียนเนี่ยมีหอประชุมขนาดใหญ่แบบนี้เลยเหรอแล้วก็เป็นหอประชุมขนาด600ที่นั่งนะครับที่ทั้งการออกแบบการดีไซน์การเลือกวัสดุระบบแสงสีเสียงรวมไปถึงการออกแบบแบ็กสเตจเนี่ยเขาถูกคิดแล้วก็สร้างมาในสแตนดาร์ดแบบโปรเฟชชั่นอลเลยครับเชิญเลยครับอันนี้ห้องประชุมของเราครับจริงๆต้องบอกว่าผมยังจำความรู้สึกแรกที่ผมมาดูตอนนั้นก็เหมือนมาวิสิตโรงเรียนครับแล้วก็จำได้ว่าพอเขาเปิดพามาผมก็โอ้โหมันใหญ่มากจริงคือยังคงสงสัยว่าโอ้การที่มีหอประชุมอยู่ในโรงเรียนเนี่ยผมมันต้องทำไซส์ขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็ระดับ600ที่นั่งเลยนะครับทีนี้เราอยากถามดร.เหมือนกันว่าตอนแรกที่ทำมีออปชั่นหรือว่ามีแนวคิดในการออกแบบคือเราตั้งใจเลยไหมครับว่าอยากได้ไซส์นี้สเกลนี้หรือว่าก็มีลังเลเหมือนกันว่าเราจะทำประมาณไหนดีแล้วจุดลงตัวคือตรงไหนครับก็ในส่วนของระบบการเรียนการสอนแบบอังกฤษนะครับก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เขาทำกันเป็นประจำและค่อนข้างบ่อยก็คือการที่มี school assembly นะครับมี school assembly การที่มี school assembly เนี่ยก็คือต้องมีพื้นที่ที่นักเรียนเนี่ยจะมาใช้พื้นที่ร่วมกันแล้วก็มาคุยกันในเรื่องที่เขาเห็นว่ามีความสำคัญในแต่ละช่วงเวลาครับอันนี้ในส่วนของ DBS ของเราเองเนี่ยเราแบ่งโรงเรียนเป็น2ส่วนก็คือที่เรียกว่า lower school ก็คือนักเรียนเด็กเล็กนะครับแล้วก็ upper school ที่เป็นเด็กโตตาม capacity ที่โรงเรียนรับไว้นะครับเราคิดว่านักเรียนของเราเนี่ยจะรับได้ประมาณ 1,200 คนครับแล้วเราก็เลยแบ่งว่า lower school ของเราเนี่ยประมาณ600แล้วก็ upper school 600เพราะฉะนั้นตัวอารยหอเนี่ยตอนดีไซน์เนี่ยก็ใช้ตัวเลข magic ตัวนี้ครับว่าต้องให้ได้600เพื่อว่านักเรียนของ lower school สามารถเข้ามานั่งพร้อมกันได้หมดเลข600ก็คือมาจากตรงนี้จำนวนนักเรียนที่เราคาดว่าจะเป็น capacity ของโรงเรียนครับทีนี้เมื่อกี้ผมสนใจอย่างหนึ่งที่ดร.บอกว่าการมี true assembly นะครับ assembly ก็คือเหมือนมันมีเกิดทุกวีคเลยใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากๆซึ่งถ้ามองเผินๆเนี่ยถามว่ามันจะจัดในฮอลล์ที่เล็กกว่านี้ก็ได้หรืออาจจะไม่ต้องเป็น full scale ขนาดนี้แต่พอมันเป็นสเกลแบบนี้เนี่ยคิดว่าจริงๆมันส่งผลต่อเด็กในแง่ไหนแล้วก็เป็นทั้งทางตรงและทางอ้อมเนี่ยครับในระบบการศึกษาของอังกฤษนะครับโรงเรียนเนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะเปิดออปชันให้นักเรียนค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วก็มีความสนใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะสร้างฮอลล์ขึ้นมาฮอลล์นึงเนี่ยเราก็คิดไว้แล้วแหละว่ามันจะต้องเปิดโอกาสให้นักเรียนของเราได้ลองได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับนั้นฮอลล์ตัวนี้ตอนที่เราออกแบบดีไซน์เนี่ยแน่นอนครับว่าใช้สำหรับ assembly ที่เมื่อกี้คุยกับคุณกับฟังแต่อีก2เหตุผลที่เราว่าจะเอาไว้ใช้งานก็คือว่าตัวฮอลล์เนี้ยก็น่าจะต้องรองรับในกรณีที่ต้องการจะทำคอนเสิร์ตเพราะว่าระบบอังกฤษเนี่ยนักเรียนทุกคนใช้เครื่องดนตรีหมดเรียนดนตรีหมดแล้วเราก็ต้องมีเวทีให้นักเรียนได้แสดงออกนะครับเพราะฉะนั้นฮอลล์เนี่ยต้องรองรับการแสดงคอนเสิร์ตขนาดใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้ที่ DBS เองก็มีออร์เคสตราของเราเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของ performance ที่มีเยอะนะครับเด็กๆเนี่ยจะอยากจะแสดงออกก็มีการเต้นการร้องการแสดงนะครับละครเวทีต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับการศึกษาแบบอังกฤษนะครับเพราะตอนเราดีไซน์เนี่ยมันก็เลยถูกดีไซน์มาเป็น multi purpose นะครับคงไม่ได้ใช้แค่สำหรับนั่งประชุมเฉยๆแต่มันจะต้องรองรับไปจนถึงการแสดงคอนเสิร์ตรวมไปถึงการที่จะมีการแสดงอื่นๆในฮอลล์นี้ด้วยครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆไล่ไปแล้วก็จะเห็นว่าอย่างตัวขนาดเนี่ยจริงๆพอมันมีออร์เคสตราเนี่ยก็สามารถจะวาง
เครื่องดนตรีนี่ถึงระดับแบบ70-80 ชิ้นได้เลยใช่ไหมฮะเวทีตัวนี้ครับถูกดีไซน์ based on orchestra เป็นหลักนะครับเราตั้งใจว่าสามารถวางได้จนถึง100ชิ้นเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการจะเป็น full orchestra เพราะฉะนั้น full orchestra เนี่ยก็เป็นตัวลิมิตว่าเวทีควรจะมีไซส์ไหนแต่อย่างอื่นเนี่ยก็จะตามมาครับทั้ง assembly แล้วก็ performance อื่นๆเนี่ยใช้พื้นที่เล็กกว่าเพราะฉะนั้นตัวที่เป็น criteria เป็น limitation ก็คือเรื่องของวง orchestra ครับแล้วก็อย่างพอเป็นละครเวทีเนี่ยก็จะมีส่วนของฉากที่สามารถจะปรับเปลี่ยนได้ก็อยู่ด้านบนแล้วก็ห้อยแล้วก็ลงมาครับเราก็มีลิกที่สำหรับดึงขึ้นลงได้ครับอันนี้เรามีทั้งหมด16ลิกเลยนะครับมีทั้งระบบแสงเสียงแล้วก็มีสามารถลิกที่เคลื่อนที่ได้ขึ้นลงได้นะครับจะเป็นอัตโนมัติด้วยนะครับครับทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่ตอนผมได้ฟังก็รู้สึกว้าวเหมือนกันก็คือการออกแบบมุมมองรวมถึงประสบการณ์ที่เราจะได้รับจากการที่เรามาเป็นคนดูที่นี่ครับทั้งเรื่องของมุมมองที่ดร.ตั้งใจให้ทุกคนเนี่ยสามารถมองเห็นเวทีได้โดยที่ไม่บังกันรวมถึงเสียงที่อยากจะให้ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ยรับฟังเสียงได้เท่ากันด้วยเหรอฮะก็อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวมากกว่านะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาไปดูการแสดงแล้วไม่ได้นั่งข้างหน้าบางทีนั่งข้างหลังเนี่ยเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะครับบางทีแบบว่าเห็นภาพไม่ค่อยชัดคนข้างหน้าตัวสูงแล้วเราตัวเล็กเรามองไปบางมองไม่เห็นการแสดงนะครับหรือบางครั้งเนี่ยเสียงมาไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นความรู้สึกที่เราอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจ พอเรามาออกแบบของเราเองเนี่ยเราก็เลยคุยกับวิศวกรว่าไม่ได้นะที่นั่งในอารยะฮอลล์ของเราทุกที่นั่งเนี่ยให้คุณซิมูเลตให้ดีครับทุกที่นั่งจะต้องเห็นเวทีเต็ม 100% ซึ่งทำได้จริงๆใช่ไหมครับทำได้จริงๆครับซิมูเลตดูแล้วเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ครบ 100% เราก็ไม่อนุญาตให้ตั้งเก้าอี้นะครับแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าอย่างในแง่การซิมูเลตถ้าเอาเรื่องมุมมองก่อนเนี่ยลักษณะก็อาจจะเป็นเหมือนการที่เราขึ้น 3D ขึ้นมาเลยแล้วก็ลองกำหนดดูว่าค่าสแตนดาร์ดว่าถ้าเกิดมีคนนั่งอยู่แล้วคนด้านหลังมองจะอยู่ตรงไหนใช่ครับก็เป็นซิมูเลตที่ละเก้าอี้เลยนะครับแล้วเราก็ใช้ความสูงของผู้ใหญ่นั่งในแต่ละเก้าอี้ที่อยู่ข้างหน้าและข้างๆด้วยครับในส่วนของเสียงเนี่ยเราก็เช่นเดียวกันครับเราก็ส่งผังที่นั่งแล้วก็ส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยส่งไปที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับให้เขาซิมูเลตว่าทำยังไงก็ได้ให้ทุกที่นั่งเนี่ยได้ยินเสียงเท่าๆกันนะครับซึ่งเขาก็สามารถซิมูเลตได้ครับที่นั่งในอารยะฮอลล์ทั้ง600ที่นั่งเนี่ยไม่ว่าจะนั่งที่นั่งไหนนะครับก็ได้ยินเสียงประมาณ 80-90% เท่าๆกันครับก็อาจจะมีการดิฟกันบ้างเล็กน้อยครับเล็กน้อยทีนี้เห็นว่ามีการทดสอบเรื่องเสียงจากภายนอกที่จะเข้ามาสู่ด้านในด้วยแล้วก็มีการหาทางป้องกันไว้ก่อนเลยใช่ไหมครับในวิธีการเทสอันนั้นนี่คือทำยังไงครับต้องยอมรับครับว่าฮอลล์เนี้ยเราอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างเปิดโล่งนะครับมีบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็มีตึกอาคารใกล้เคียงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราดีไซน์เนี่ยเราก็บอกเอนจิเนียร์ว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเราซิมูเลตแล้วกันว่ามันเป็นยังไงครับเขาก็บอกว่าซิมูเลตไม่ได้ต้องลองทดสอบจริงนะครับเพราะฉะนั้นตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คือทางเอนจิเนียร์เนี่ยก็เอาตัวเรคคอร์ดเดอร์นะครับที่เป็นลูกบอลนะมาวางไว้ในตำแหน่งที่เราจะสร้างตึกเลยนะครับแล้วเราก็ตั้งระบบไว้24ชั่วโมงเพื่อที่จะเก็บเสียงที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะครับว่ามีเสียงแมวไหมมีเสียงไก่ไหมการแสดงอะไรแถวนี้ไหมที่อาจจะทำให้เป็นเสียงรบกวนหรือแม้กระทั่งเสียงจากธรรมชาติเช่นฝนตกนะครับฟ้าผ่าพอเราได้เสียงพวกนี้มาเนี่ยเราก็ฝากให้เป็นอินพุตให้กับเอนจิเนียร์ว่าตอนคุณดีไซน์ฮอลล์เนี่ยฮอลล์ตัวนี้จะต้องไม่ให้เสียงพวกนี้เข้ามาในฮอลล์ได้ในระหว่างที่เรามีการทำการแสดงนะครับแปลว่าตอนแรกที่ทดสอบก็คืออาจจะที่ดินเปล่าๆนะครับตั้งแต่ก่อนสร้างนะครับแล้วเราก็เลือกแมททีเรียลมาเพื่อที่จะดูดซับเสียงตามความถี่นั้นๆที่เราได้พบในตลอด24ชั่วโมงที่เราเรคคอร์ดไว้ครับจริงๆก็ถือว่าแค่นี้ก็เห็นถึงดีเทลที่แบบละเอียดมากๆเดี๋ยวจากนี้จะให้ดร.พาไปดูส่วนของห้องคอนโทรลรูมนิดนึงนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของระบบแสงสีเสียงหน่อยได้ครับตอนนี้เราก็มาดูมุมของ Control Room นะครับใช่ครับเห็นว่าที่นี่เนี่ยเคยได้ลงนิตยสาร Pro ABL Asia เลยใช่ครับซึ่งเป็นนิตยสารเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเสียงอะไรใช่ไหมฮะเครื่องเสียงด้วยแล้วก็ฮอลล์ในที่มีชื่อเสียงในเอเชียครับก็ตอนที่เราเปิดเนี่ยครับก็ทางนิตยสารเนี่ยขอสัมภาษณ์และขอมาดูนะครับแล้วก็เลือกที่จะ publish ของเราเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ฮอลล์ในเอเชียเลยนะครับซึ่งจริงๆเขาคัดจากอะไรครับหรือว่ามีอะไรที่เราไปแบบอยู่ในจุดที่น่าจะเรื่องของความสมบูรณ์ของฮอลล์นะครับแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยที่สามารถใช้สอยได้หลากหลายและอย่างระบบเครื่องเสียงของที่นี่ครับ
เลือกใช้เป็นแบรนด์ไหนคือระบบเครื่องเสียงเนี่ยเป็นหัวใจของฮอลเลยนะครับไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรถ้าเครื่องเสียงไม่ดีสักอย่างเนี่ยทุกอย่างเสียอารมณ์หมดเลยนะครับที่อารยะฮอลของเราเนี่ยก็ใช้ของ L Acoustic System นะครับซึ่งถ้าจะพูดไปน่าจะเป็นระดับที่พรีเมียมที่สุดในระบบการศึกษาไทยตอนนี้ที่ใช้ระบบนี้ครับก็คือเห็นว่าเป็นการใช้ทั้งระบบเลยเป็นทั้งระบบครับก็คือเราให้ดีไซเนอร์ของ L Acoustic เป็นคนออกแบบให้นะครับแล้วก็ซิมูเลตทั้งฮอลให้เราแล้วก็เลือกเครื่องเสียงที่เหมาะสมที่สุดกับฮอลนี้ให้กับเราครับจากที่ดร.บอกนะครับว่ามีความตั้งใจจะออกแบบให้ในทุกๆที่นั่งเนี่ยได้รับคุณภาพเสียงที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับผมก็เลยจะมาลองพิสูจน์ดูครับด้วยการให้ลูกสาวผมเนี่ยขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะลองกระจายไปนั่งในหลายๆจุดดูนะครับโดยอาจจะขอเริ่มจากตำแหน่งแถว J นี่นะฮะก็เมื่อกี้ทางดีไซเนอร์ก็บอกว่าแถว J เนี่ยก็น่าเป็นจุดที่แบบได้ยินเสียงดีที่สุดก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบกับจุดอื่นดูครับมามิเริ่มร้องได้เลยค่ะ Try to lock me in this cage I won't just lay me down and die I will take these broken wings and watch me burn across the sky Hear the echo saying I won't be silent หลังจากที่ได้ทดลองนั่งฟังในหลายๆจุดนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเสียงเนี่ยเพราะจริงๆนะฮะโอ้โหแหมงานชมลูกสาวตัวเองก็มาแล้วครับเนี่ยล้อเล่นนะครับจริงๆเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยต้องบอกเลยว่าในหลายๆจุดเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะครับคือหูผมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป๊ะเท่ากับการใช้เครื่องมือวัดนะแต่ผมสรุปเลยว่าดีครับตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่มรกตนะครับจาก SSW and Associates นะครับซึ่งเป็น Interior Designer ของ Arya Hall นะครับจริงๆนอกจากพี่มรกตแล้วเนี่ยก็จะมีดีไซเนอร์ท่านอื่นด้วยใช่ไหมฮะใช่ในทีมก็มีอย่างพี่บีกสิดิตของ S Butter Group แล้วก็มีอาจารย์ดร.กฤษดาอาจารย์โกที่เป็น Acoustic Designer ครับทีนี้อยากถามพี่มรกตถึงเรื่องแนวคิดการออกแบบ Interior ต่างเลยครับก็ที่นี่ค่ะเน้นให้เป็น classyแล้วก็เน้นให้ long lasting คือสวยเรื่อยๆนานๆไม่ได้อยากให้ว้าวอ่ะเราเลือก element ก็เป็นคลาสสิกแต่ไม่ต้องคลาสสิคอลมากเอาแค่กลิ่นพอแค่กลิ่นมาแล้วก็เลือกของไม่ต้องเยอะน้อยๆแต่ทนแล้วก็ดูแลรักษาง่ายแล้วก็ยังต้องตอบโจทย์เรื่องอะคูสติกเวลาฟังเสียงที่นี่มันจะแบบเสียงมันจะอิ่มอร่อยอ่ะเสียงมันจะนัวอย่างเรื่องวัสดุที่เลือกอะค่ะเราก็จะเห็นว่ามันหนึ่งคือทำความสะอาดง่ายเป็นวัสดุง่ายๆเลยนะครับอย่างเป็นสมาร์ทบอร์ดอย่างเราตรงผนังสีเทาๆที่เราเห็นนะครับเนี่ยค่ะแต่ว่าทนชนได้กระแทกได้ซ่อมเองได้แล้วก็ส่วนที่เป็นงานดูเป็นงานไม้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นงานอลูมิเนียมแล้วด้านหลังค่อยบุตัวซับเสียงอีกทีเป็นผนังก่ออิฐ2 ชั้นที่มีแก๊ปแอร์อยู่ตรงกลางประมาณ40 เซนเลยโอ้โหแล้วค่อยเป็นวัสดุอื่นๆที่ช่วยในเรื่องอะคูสติกอีกทีแม้กระทั่งวัสดุที่เราเลือกอย่างพื้นเนี่ยพื้นหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะพรมก็ช่วยซับเสียงแต่อย่างที่บอกเนาะบางทีมันเป็นฮอลที่multi-purpose บางทีเราต้องเอาน้ำอะไรเข้ามาในส่วนที่นั่งเราก็เลือกเป็นวัสดุอื่นเป็นกระเบื้องยางทำความสะอาดง่ายทนคือพรมเองก็จะมีในส่วนของที่เป็นทางเดินตรงกลางซ้ายขวาด้านหน้าครับแต่ว่าก็เป็นส่วนที่เด็กต้องนั่งหรือเป็นที่นั่งเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องยางก็เป็นกระเบื้องยางทำความสะอาดง่ายจะเห็นว่าที่นี่แบบเอี่ยมมากครับฝ้าด้านบนนะครับก็จะเป็นลักษณะฝ้าที่เป็นอะคูสติกด้วยใช่ไหมใช่ค่ะก็อันนี้ก็เป็นยิปซัมอะคูสติกซึ่งก็จะเห็นว่ามันมีทั้งส่วนที่เป็นฝ้าเรียบๆกับด้านบนเลยที่มันจะเป็นลักษณะโค้งๆอันนี้เขาดัดโค้งมาให้ด้วยนะเป็นองศาที่เราร้องขอแล้วเขาก็ดัดโค้งให้แล้วก็ยกขึ้นไปติดตั้งทางอย่างนี้แล้วตอนยกสนุกมากก็คือเขาค่อยๆยกทีละชิ้นทีนี้มาถึงอีกอย่างนึงนะฮะที่อยากให้พี่มรกตเล่าให้ฟังก็คือเก้าอี้ที่เรานั่งกันอยู่เห็นว่าตัวละเกือบ 20,000 ใช่ไหมฮะราคาสุดท้ายไม่รู้แต่วันนี้ก็ใช่แต่ว่าเป็นโคโตมุกิเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่ใช้ในหอประชุม
ชั้นนำของบ้านเราอ่ะ อ๋อค ห รั ลา บ ยที่เลย แต่ข้อดีนะ ไม่มีเสียงครับ อ๋อจริงๆทั้งนั่งทั้งลุกไม่มีเสียงเลย ใช่ยกเว้นมันจะนิดนึง แต่ อ่า เพราะเหตุผลที่เลือกอะค่ะแล้วทำยังไงไม่ให้รบกวนเพื่อน ครับ แล้วทำยังไงไม่ให้รบกวนนักแสดงวัสดุดี ครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่อยู่มานานก็อันเนี้ยก็ชอบ แต่จำนวนที่นั่งเนี่ยมีข้อกฎหมายกำหนดอยู่แล้วว่าเกิน 16 ที่ไม่ได้ต่อช่วง ต่อช่วง ก็ทำให้แม็กซิมัมสุด ครับซึ่งทั้งหมดนี้จริงๆก็เป็นการคำนึงถึงเรื่องของอาจจะเซฟตี้ด้วย ใช่ ความปลอดภัยของ ความ เด็ ป ก ลอด ๆด้วย ภัยความปลอดภัยมาเป็นที่หนึ่ง ครับ ชนะทุกอย่าง จะเห็นว่าเราเลือกต้องมีราวกันตก ครับ คราวนี้ราวกันตกเนี่ยเป็นอุปสรรคการมอง อืม เราก็ต้องย่อราวกันตกให้เตี้ยที่สุด ที่ยังไม่ผิดกฎหมาย ครับ แต่ก็ยังแบบไม่บังดึงมองอ่ะ อืม ถ้างั้นทำไงดีอ๋องั้นทำตะแกรงดักกันเด็กตกดีกว่า อ๋ออ๋อก็จะเป็นที่มาของ ที่มาของอันเนี้ย ตะแกรงที่เราเห็น ตะ ตรง แกร นี้ งอันนี้ เพราะว่าเราไม่สามารถทำทึบได้เพ ครับ ราะถ้าทึบปุ๊บมันเขาจะบล็อกเสียงแล้วกลายเป็นแผ่นสะท้อนเสียงทันที ดังนั้นก็ต้องทำเขาถอยเข้าไปแต่ยังโปร่ง ครับ ก็เลยต้องทำตะแกรงเป็นที่มาของอันนี้แหละค่ะตัวกันตก ตอนนี้ก็ชวนพี่มรกตขึ้นมาบนเวทีนะครับ อย่างแรกที่อยากรู้เลยก็คือขนาดไซซิ่งของเวทีครับก็เห็นว่ามีการดีไซน์มาเพื่อรองรับทั้งออร์เคสตราหรือว่ารวมถึงการแสดงละครเวทีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ใช่ก็ขนาดที่นี่เป็นขนาดมาตรฐานเนาะ ครับ ก็เป็น10x16แต่อธิบาย ลึกนี่คือ10 เมตรนะฮะ 10 เมตรนี่คือจากหน้าสุดเลยไปหลังสุด10 ครับ เม ผ ต ม รนะคะแต่ถ้าภายในโพซิเนียมหรือภายในเมนเคอร์เทนเนี่ยก็คือม่านหลักเนี่ยก็จะอยู่ที่8 เมตร 8 เมตรครับแล้วก็ความกว้างก็คือ16 16 สำหรับพื้นที่ส่วนของแสดงนะครับ ส่วนการแสดงเพราะว่ายังไงพวกม่านเลกกิ้งเราสามารถเก็บขึ้นไปได้อยู่ที่ลักษณะการแสดงของเรา ครับ ที่นี่รองรับการแสดงได้หลายแบบนะแล้วก็แบบเอาฉากขนาดใหญ่สูง3 เมตรเกือบ4 เมตรแล้วเข้ามาได้สบาย แล้วก็ในส่วนของความสูงนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ ๆความสูงถ้าจุดต่ำสุดของโพซิเนียมอยู่ที่ประมาณ7 เมตร20 ครับ แล้วก็จุดสูงคืออยู่ต่อ8 เมตรนิดๆเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเรามีฉากสัก8 เมตรเนี่ยเวลาเราดึงกลับขึ้นไปใช้เรกกิ้งดึงกลับขึ้นไปเนี่ยดึงได้ 100%ไม่มีฉากโผล่เลย ก็คือจะซ่อนไปแบบสุดเลยไม่ผม ก็ ครับ อย่างที่อาจารย์ต่อท่านบอกว่าท่านอยากให้เด็กๆมีประสบการณ์จริง กิจกรรมอื่นๆเบื้องหลังการแสดงเหมือนตอนเราอยู่คณะสถาปัตย์เนาะ ครับ เราเป็นสถาปัตย์การละคร เราก็จะมีการทำฉากจริง แต่งดนตรีสดได้จริง มาใช้ที่นี่ได้จริงๆอ่ะทุกศาสตร์ที่เป็นศาสตร์เกี่ยวกับการแสดงอะ ครับ ต้องใช้บนเวทีนี้ได้จริงเหมือนโรงละครจริง ครับ ๆครบทั้งลูปเลย ไม่ใช่แค่จินตนาการอย่างเดียวคุณได้ลงมือปฏิบัติ จนเห็น end product น้องๆที่มีความสามารถจะแต่งเพลงก็มาเล่นที่นี่ได้ ครับ น้องๆที่มีความสามารถด้านศิลปะก็ตั้งฉากได้จริงเล่น ครับ จริงมีเอฟเฟกต์ด้วยมีความสนุกเยอะ ครั แล้ว บ ไม่มีลิมิตให้เด็ก แล้วก็อย่างหนึงคือเรื่องของตัวริกนะครับเห็นว่ามีทั้งหมด16 จุดใช่ไหมฮะ ๆ16 จุดก็คือจะมีพวกมาตรฐานงานไฟงานฉากเนาะเคอร์เทนด้านหน้าด้านหลังพวกจอ ครับ และหลังจากนั้นเราก็ยังเหลืออีก6สำหรับพวกฉากที่เราต้องเปลี่ยนระหว่างการแสดง ครับ ตอนนี้ก็ให้พี่มรกตพามาดูมุมด้านข้างเวทีนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของ rigging system ใช่ แล้วก็ ค่ะ counterweight ใช่ไหมครับ ใช่ก็มี7ชุดที่เป็นอันนี้เป็นเคาน์เตอร์เวทใช้มือดึงจริง ๆ เด็กๆเขาก็มีโอกาสได้ใช้งานจริงอย่างที่อาจารย์ต่อท่านตั้งใจ แล้วก็มีตัวเป็นออโตเมติกสำหรับ ครับ ฉากที่มีน้ำหนักมากอ่ะเราก็เอาเครื่องกลมาช่วยนิดนึง ก็คืออย่างเวลาเด็กเขามีเล่นละครเวที ถ้าเกิดว่ามันมีบางส่วนที่อาจจะไม่ได้เป็นฉากหนัก อาจจะเป็นผ้าเป็นอะไรแบบเนี้ย ใช่ เขาก็จะมาดึงเปลี่ยน เขามา ฉาก ดึง กัน เป เอ ลี่ ง ยนฉากได้เลยค่ะ โอ้ นี่มันก็จะเป็นระบบรอกนี่แหละค่ะ ครับ เป็นระบบรอกแล้วก็มีใช้น้ำหนักตุ้มถ่วง ครับ ถ้าเป็นภาษาไทยเนอะเป็นระบบรอกที่มีน้ำหนักตุ้มถ่วง ครับ ก็เราก็จะเห็นตุ้มถ่วงอยู่นี่เลย ครับโอ้ ที่อื่นไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ที่เนี่ยมี ถ้า ครับ อยากรู้ว่าเคาน์เตอร์เวทหน้าตาเป็นยังไง เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ฮะ ที่นี่มีให้ทดลองจริงๆทำงานจริง ครับ แต่ก็สนุกแล้วเด็กๆก็มีความสุขก็โอเค ครับ
เชิญครับ ใช่เลย ตอนนี้เราก็ออกมาสู่ด้านหลังแล้วนะครับให้พี่มรกตพูดถึงประตูก่อนได้ไหมฮะ ได้ค่ะ อันเนี้ยเป็นประตูที่โรงเรียนสั่งทำพิเศษ ครับ ก่อนถึงขนาดนี้ใหญ่เป็นพิเศษเลยประมาณ4 เมตรก็คือถ้าเปิดสามารถเคลื่อนฉากเนี่ยเข้าออกได้เลย ครับก็คือถ้าเปิดบานคู่ใช่ไหมฮะ บานคู่เป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันนะ อันนี้เป็นประตูกันไฟกันควันและกันเสียงด้วยนะ โอ้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าสำหรับ daily use เราก็สั่งเป็นรุ่น อันนี้เป็นรุ่นพิเศษด้วยสั่งให้มันมีประตูเล็ก ครับ ให้ใช้งานสำหรับ daily use ทั่วไป แต่ว่าถ้าเวลามีการแสดงก็เปิดคู่เลย ครับ มันสามารถหมุนฉากได้รอบ ครับเพราะว่ามันมีเข้าออก2ฝั่งนะครับ เข้าสองฝั่งคือเด็กๆไปทำงานที่โรงไม้ไซส์ใหญ่มาก็สามารถเอารถมาเทียบ แล้วก็เข็นเข้ามาแล้วก็เข็นเข้าได้เลยไม่ต้องกังวลเรื่องเปลี่ยนระดับ ครับทีนี้ด้านหลังเนี่ยก็จะมีห้องที่เป็นเหมือนห้องพักห้องเตรียมตัวนักแสดงห้องแต่งหน้าอะไรต่างๆใช่ไหมครับ มีครบมีห้องแต่งหน้าแยกชายหญิงห้องแต่งตัวแยกชายหญิงมีห้องน้ำแล้วก็มีพวกห้องกรีนรูม ครับ ห้องแม้กระทั่งห้องเตรียมตัวสำหรับแบบเนี่ยห้องเตรียมตัวนักแสดงชายหญิง ครับ มี2 ฟลอร์ 2 ชั้นเลยนะครับ ฟลอร์ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่ามันมีส่วนของพื้นที่ที่เหมือนเราให้สเปซกว้างขึ้นนะครับ ก็ มี จ เห ริง ตุ ๆ ผลไหมฮะ ต้องจำลองไซส์ของเวทีมาให้นักแสดงมารอ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเรามีพื้นที่นี้แล้วมีพื้นที่ที่2ด้วย ครับ เพราะเรารู้ว่าเป็นโรงเรียนแล้วเด็กๆที่รอการแสดงมันจะเยอะกว่าโปรดักชันของละครเวทีอยู่แล้วก็จะมี2 พาร์ทแล้วก็เด็กๆนั่งรอได้ แต่ตรงนี้เวลานั่งมันต้องเงียบนิดนึงเพราะประตูมันจะถูกเปิดไว้ซะส่วนใหญ่ก็ต้องนั่งเงียบๆเราถึงมีอีกส่วนให้เด็กๆเจียวจ้าวคือถ้าจะซ้อมการแสดงก่อนถึงรอบของตัวเองเนี่ยก็ไปซ้อมมีสเปซนึงให้ซ้อมได้ครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยปกติถ้าเป็นวันที่มีการแสดงอ่ะเขาจะมีการวางเก้าอี้ไว้ ก็แล้ว ก็ แต่ เด็ก เลย มานั่งรอดูได้ ใช่จะนั่งพื้นก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้ แล้วแต่เครื่องส่งด้วยเนาะบางทีเครื่องส่งมันนั่งไม่ได้ ครับแล้วก็จะเห็นว่ามี มอนิเตอร์ซ้ายขวาให้เราดูว่าคิวเราหรือยังแม้จะมีคนเรียกคิวครับก็ต้องรอเด็กๆก็มีสมาธิดูเพื่อนซึ่งจริงๆจอนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่จุดนี้นะครับแต่ว่าอย่างในห้องพักนักแสดงชั้นบนก็มีเหมือนกันใช่ไหมก็มีเหมือนกันครับเดินครับพี่กดครับค่ะตอนนี้เราก็เดินออกมาอีกโซนหนึ่งก็คือเป็นโซนที่พี่บอกว่าเป็นพื้นที่ว่างเผื่อสำหรับเด็กรอด้วยครับเด็กรอด้วยแล้วก็เป็นโหลดดิ้งแอเรียสำหรับเอาฉากเข้าเอาอุปกรณ์ขนาดใหญ่เพราะเรามีประตูไซส์เดียวกันเลยครับเดี๋ยวเราลองเดินมาดูตรงนี้นะครับลองเดินมาดูพื้นที่โหลดดิ้งอันนี้คือเราเปิดประตูรอไว้แล้วแต่ว่าจริงๆก็จะเห็นว่ามันเชื่อมกับส่วนด้านหลังของโรงเรียนนะครับค่ะแล้วก็มีแรมมีแรมมาด้วยนะครับเผื่อเวลาบางทีเด็กๆเขาขนของหรือไม่ต้องเด็กๆเจ้าหน้าที่ต้องขนอะไรขึ้นมาเพราะว่าพื้นที่ของด้านหลังเวทีหรือเวทีเองเนี่ยก็สูงกว่าพื้นถนนภายในโครงการอยู่แล้วเนี่ยก็เข็นขึ้นมาได้โดยสะดวกจริงๆพอเราเห็นทั้งส่วนด้านหน้าแล้วก็ส่วนแบ็กสเตจแบบครบรูปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการดีไซน์ทางเข้าออกมาให้แบบเหมือนคิดมาให้ครบเลยนะฮะก็จะได้ตอบโจทย์จริงๆไม่ต้องสะดุดทำงานแบบไม่สะดุดแล้วถ้าเด็กๆมาแล้วแบบมากันเยอะได้ข่าวว่ามาเป็น100เนี่ยนั่งรอตรงนี้ได้เห็นผู้ปกครองเห็นจะสังเกตว่าที่เนี่ยจะเป็นประตูกระจกหรือให้มีช่องมองได้เสมอมันก็จะมีเรื่องของ security นะครับจริงๆไม่ได้ว่าเดินเข้าออกทะลุกันแบบไม่เหมือนเราตรงนี้นะครับใช่ครับอันนี้คือเป็นการถ่ายทำที่ทำให้เห็นว่ามันสะดวกแต่จริงๆแล้วทุกครั้งก็ต้องมีบัตรแตะใช่ต้องมี asset control บัตรแตะแล้วก็บัตรแตะของแต่ละท่านก็เลเวลไม่เท่ากันด้วยครับจริงๆคนที่เข้ามาถ้าเกิดว่าเป็นแขกหรือเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะได้บัตรที่มีแบบสายคล้องคนละสีด้วยใช่แล้วอย่างจริงๆวันนี้ก็มีวิสิเตอร์ก็จะเป็นสายคล้องอีกสีหนึ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่รู้ทันทีว่าเราเป็นผู้มาเยือนเฉยๆครับทีนี้มาถึงเรื่องของตำแหน่งครับตำแหน่งของอารยฮอลเนี่ยก็จะอยู่ตรงตึก D4 ครับจริงๆมันก็จะเป็นจุดที่ต้องเข้ามาด้านในนิดนึงครับแต่ว่าเห็นเมื่อกี้ผมมีการคุยกับดร.ก็บอกว่ามันเป็นจุดที่เหมือนเป็นกึ่งกลางแล้วก็สามารถมองว่ามันเป็นการแชร์กันระหว่างความเป็น private กับ public ในแง่ของการ access เข้าถึงได้ใช่ไหมใช่ครับเพราะว่า master plan ของเราเนี่ยเราดีไซน์แคมปัสให้เป็นแคมปัสรวมกับเป็น inner campus ครับแคมปัสรวมเนี่ยก็คือ
ผู้ปกครองแล้วก็คนที่โดยสารทั่วไปเนี่ยยังสามารถใช้พื้นที่ได้นะครับอันนี้เราจะเรียกโซนตรงนี้ว่าเป็น outer campus ในส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับส่วน outer campus กับ inner campus เนี่ยจะถูกแยกโดยใช้ตึกแต่ละตึกแบรนด์เป็นตัวแยกนะครับอย่างตึกนี้ครับก็ตึกที่มีของอารยะฮอลล์อยู่เนี่ยก็จะเป็นตึกที่เราสามารถแยกโซนจากคนข้างนอกกับคนข้างในออกจากกันในโซนตรงนี้ครับก็คือในกรณีที่คนใช้เนี่ยมาจากภายนอกก็จะไม่รบกวนพื้นที่ภายในโรงเรียนก็สามารถที่จะจอดรถแล้วก็เดินเข้าสู่อารยะฮอลล์ได้โดยตรงโดยไม่มีผลกระทบกับการเรียนการสอนครับจริงๆต้องบอกว่าอารยะฮอลล์เนี่ยก็มีการเปิดเพื่อให้คนนอกสามารถเข้ามาเช่าใช้สถานที่ได้แล้วในส่วนของเรื่องที่จอดหรือว่าการเข้าถึงจริงๆมีการรองรับมากน้อยแค่ไหนที่DBS ของเราเองเนี่ยเราเตรียมที่จอดรถไว้ค่อนข้างมากครับตอนนี้ถ้าเกิดจอดกันสบายๆเนี่ยสามารถจอดได้300ถึง400คันครับเพราะฉะนั้นในส่วนของอารยะฮอลล์เนี่ยสำหรับคนที่มาใช้งานพื้นที่เนี่ยก็เราก็มีพื้นที่ตรงนี้เตรียมไว้สำหรับการจอดรถอยู่แล้วสมมติถ้าจัดเป็นคอนเสิร์ตเป็นการแสดงละครเวทีอะไรต่างๆเนี่ยก็คือรองรับได้300อัพเหมือนกันใช่ครับโอเคครับแล้วก็จุดที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ drop off นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดมีแขก VIP หรือเวลามีงานเนี่ยก็สามารถมา drop ตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นฮอลล์ได้เลยครับพื้นที่ตรงนี้ก็คือสำหรับ VIP หรือแม้กระทั่งช่วงที่หน้าฝนก็สามารถ drop off แล้วก็แขกสามารถเดินลงจากตรงนี้ครับแล้วเข้าตึกได้โดยไม่เปียกเลยด้านบนก็มีส่วนของชายคาที่ยื่นมานะครับกันแดดกันฝนให้ครับโอเคครับอันนี้ด้านหน้าก็จะเห็นเขียนเป็น B4 อยู่นะครับแล้วก็จะมีเขียนว่าอารยะฮอลล์นี่ดร.ก็พาเข้ามาด้านในแล้วนะครับใช่ครับพื้นที่ส่วนแรกตรงนี้เนี่ยเห็นว่ามันจะมีเลาจ์นะครับว่าเป็นห้องรับรองแล้วก็จะมีส่วนของลิฟต์รวมถึงบันไดที่จะเป็นเซอร์เรชั่นที่พาขึ้นไปด้านบนใช่ไหมใช่ครับก็ส่วนนี้เป็นเลาจ์ห้องรับรองนะครับก็ในกรณีที่เรามีแขกพิเศษนะครับหรือมีวิทยากรพิเศษนะครับที่มาร่วมงานนะครับแล้วก็เป็นที่ให้พักรอแล้วก็พักผ่อนก่อนที่จะร่วมงานเข้าร่วมกิจกรรมครับส่วนลิฟต์เนี่ยเราก็มีเตรียมไว้สำหรับในกรณีที่แขกหรือผู้มาร่วมงานนะครับเดินบันไดไม่สะดวกนะครับก็สามารถใช้ลิฟต์ได้นะครับแล้วก็มีลิฟต์ให้2ตัวสำหรับรองรับในส่วนตรงนี้นะครับการเดินขึ้นฮอลล์ส่วนใหญ่ของเราจะใช้บันไดเป็นหลักนะครับบันไดหลักตัวนี้ที่จะขึ้นไปถึงได้2ชั้นเลยนะครับเพราะว่าเรามีทางเข้าที่ชั้น2กับที่ชั้น4ด้วยก็คือต้องบอกว่าในหอประชุมเนี่ยมันจะแบ่งที่นั่งออกเป็น2ระดับก็คือเป็น lower tier กับ upper tier ใช่ไหมครับซึ่งก็ชั้น2ก็จะเป็นระดับด้านล่างแล้วก็มีด้านบนขึ้นมาอีกขึ้นกดลิฟต์ไปชั้น4ได้ใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันครับตอนนี้ดร.ก็พาขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะครับใช่ครับชั้นนี้เนี่ยก็จะลักษณะเป็นเหมือนส่วน reception หรือส่วนต้อนรับนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าโซนนี้จริงๆเป็นโซนที่มีความสำคัญมากๆนะครับเวลาก่อนที่มีการแสดงหรือมีอะไรก็ตามเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราลืมโซนนี้กันไปแต่โซนนี้จริงๆมีความสำคัญเพราะอะไรครับเพราะว่าทุกคนไม่ได้มาพอดีเวลาบางคนมาก่อนเวลาบางคนมาหลังเวลานะครับแล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะรองรับแขกล่วงหน้าก่อนที่งานจะเริ่มนะครับในบางอีเวนต์เนี่ยที่บางทีคนต้องการที่จะมีปาร์ตี้before party หรือ after event party เราก็ใช้โซนพวกนี้ครับเป็นพื้นที่ในการจัดการได้ในส่วนตรงนี้ก็รองรับคนได้100กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถเซอร์วิสในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มก่อนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนได้ครับจริงๆผมเองก็มีโอกาสได้เคยมาวันที่มีงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานของโรงเรียนเองหรือวันที่มีงานแสดงครับตรงนี้เองก็จะเห็นว่ามีพื้นที่ที่แบบอาจจะมีจัดเตรียมเป็นอาหารเครื่องดื่มหรือว่าอาจจะเป็นโต๊ะที่สามารถมานั่งปรึกษาพูดคุยกับอาจารย์อะไรอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำรองรับไปให้ด้วยใช่ครับแล้วเรื่องห้องน้ำเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าฮอลล์ของเราเนี่ยเป็นฮอลล์ขนาดใหญ่นะครับเราก็มีห้องน้ำให้ทุกชั้นนะครับก็มีจำนวนที่มากเพียงพอแล้วอีกเรื่องที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าด้วยความที่เราเป็นโรงเรียนเองนะครับเราก็ดูแลเรื่องอาหารการกินของกับนักเรียนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาใช้ฮอลล์ของเราเนี่ยหลายๆคนก็จะขออนุญาตว่าโรงเรียนเซอร์วิสเรื่องของเคเตอริงเรื่องเครื่องดื่มด้วยได้ไหมนะครับอันนี้ก็โรงเรียนก็ซัพพอร์ตได้ครับเราสามารถทำเคเตอริงได้ทำอาหารทั้งอาหารไทยอาหารต่างประเทศนะครับแล้วก็รวมถึงเครื่องดื่มด้วยครับโอเคฮะจากตรงนี้สมมุติว่าเรามาถึงยื่นบัตรยื่นตัวยื่นอะไรอย่างนี้นะครับใช่ครับต่อเนื่องมาก็จะเป็นพื้นที่ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ
ตรงนี้การดีไซน์ก็เป็นลักษณะเหมือนเป็นแบ็กดรอปเหมือนกันนะครับ ใช่ครับบางทีมีอีเวนต์เนี่ยครับถ้าคนผู้ร่วมงานก็จะถ่ายรูปก่อนจะเข้าแล้วทางเข้าเราจะเป็นดับเบิลดอร์นะครับเพราะว่าเราต้องไม่อยากให้เสียงข้างในออกมากวนข้างนอกแล้วก็เสียงจากข้างนอกที่เรามีอีเวนต์เนี่ยเข้าไปกวนข้างในเพราะฉะนั้นการเปิดก็จะเปิดทีละสเต็ปก็คือเปิดจากข้างนอกเข้าไปก่อนแล้วค่อยไปเปิดข้างในอีกทีนะครับเป็นดับเบิลดอร์ครับแล้วก็ตรงนี้ก็ให้ดูอีกทีนึงว่าลิฟต์ก็จะจริงๆขึ้นมา access เข้ามาได้โดยตรงเลยได้โดยตรงครับได้โดยตรงแล้วก็ถ้าเกิดเป็นชั้น4ลิฟต์ก็จะออกมาตำแหน่งเดียวกันนะครับแล้วก็เข้าได้2ฝั่งเลยใช่ครับสำหรับแขกหรือคนที่มาร่วมงานที่ต้องใช้รถเข็นเราก็จะมี access พิเศษนะครับซึ่งสามารถเข้าจากชั้น1นะครับแล้วก็มาอยู่ที่หน้าเวทีโดยเฉพาะเลยแล้วเราก็มี area สำหรับจอดรถเข็นโดยเฉพาะก็คือคิดถึงเรื่องของUD หรือ Universal Design นะครับใช่ครับสามารถจะรถเข็นมาแล้วก็มีส่วนการดีไซน์แลมป์อะไรเรียบร้อยเลยใช่ครับอยากจะให้ดร.พูดถึงอารยะฮอลล์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าผมขอแชร์มุมมองของผมก่อนแล้วกันครับเพราะว่าลูกผมเองก็เพิ่งเข้ามาเรียนที่นี่นะครับตอนแรกก็ผมก็มีคำถามน่าจะเป็น1คำถามที่ผมเกริ่นถามดร.ตอนแรกครับว่าแบบมันจำเป็นต้องเป็นฮอลล์ใหญ่แบบนี้เลยไหมแต่ว่าพอหลังจากที่ได้มาร่วมกิจกรรมโรงเรียนนะครับผมก็รู้สึกในหลายๆครั้งว่าคือเรื่องของประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่เด็กจะได้รับไปครับมันเป็นสิ่งหนึ่งกันที่ถ้าเราเริ่มปลูกฝังตั้งแต่ตอนยังเด็กแล้วผมคิดว่ามันไม่ใช่เพียงแค่การที่เขามีความมั่นใจหรือมีความรู้สึกที่เขาได้อยู่บนเวทีครับแต่ผมว่าการที่ผมไปดูแบ็กสเตจต่างๆผมว่ามันมีขั้นตอนการทำงานที่เขาได้เรียนรู้ด้วยซึ่งมันเป็นระดับแบบโปรเฟสชั่นอลเลยอย่างผมเองเคยเล่นละครเวทีหรือว่าเคยอยู่ในวงการในงานสเตจมาผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้ามันได้รับการพัฒนาหรือว่าเราเคยชินมันหรือแบบให้เรารู้สึกว่าเราผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแล้วอ่ะมันจะค่อยๆเพิ่มดีกรีการเรียนรู้ของเขาไปได้มากจริงๆครับแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งนะที่โอเคคนจะมองว่าไม่จำเป็นก็ได้แต่ถ้ามันมีครับผมว่ามันยังไงเด็กก็ได้รับไปไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมทีนี้ก็เลยอยากกลับมาถามดร.อีกครั้งนึงว่าสุดท้ายแล้วพอได้ทำมันจริงฟีดแบ็กจากคนรอบข้างหรือเอาจากความรู้สึกของดร.เองคิดว่ามันคุ้มค่าที่ได้ลงทุนไปก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้ยินคุณแก๊ปพูดอย่างเงี้ยนะครับเอาพูดจริงๆเนี่ยแทบจะหายเหนื่อยเลยนะเพราะจริงๆนั่นคือวัตถุประสงค์ของทำไมเราถึงอยากจะทำอารยะฮอลล์ถ้าเป็นแบบนี้ครับตอนเราเริ่มคิดเริ่มทำเนี่ยมันก็ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับเพราะอาคารยังไม่ได้สร้างทุกอย่างไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะครับแต่ว่าเราได้พูดคุยกับผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับคนที่เป็นเจ้าของฮอลล์หลายๆคนพอคุยกันนะครับทุกคนก็จะบอกกันลักษณะเดียวกันว่ามันต้องขนาดนี้มันต้องทำให้ได้ประมาณนี้เด็กๆก็มีโอกาสแค่คนเดียวเด็กๆลูกเราก็มีโอกาสเรียนรอบเดียวเราจะมายั้งไว้อั้นเอาไว้มันไม่ได้แล้วพอถ้าเรามีโอกาสทั้งทีอ่ะเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดให้ฮอลล์เนี้ยเกิดประโยชน์กับเด็กมากที่สุดแล้วพอได้ยินคุณแก๊ปพูดเนี่ยถ้าจะบอกจริงๆว่าหายเหนื่อยจริงๆเพราะว่านั่นคือวัตถุประสงค์ของเราอ่ะเราอยากให้เด็กๆได้ expose กับquality ในระดับที่เป็นมืออาชีพนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมีอาชีพในเรื่องนี้หรือไม่มีก็ตามนะครับแต่ว่าเขาได้มีโอกาสได้สัมผัสจริงได้เรียนรู้จริงๆว่าเขาชอบแบบนี้ไหมแล้วถ้าเขาชอบเนี่ยมันจะสามารถพัฒนาไปยังไงต่อได้นะครับก็ดีใจที่ได้ยินคุณแก๊ปชอบฮอลล์นี้ครับเพราะจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้มองเป็นเรื่องของ entertainment นอกเหนือจากเรื่องของการแสดงละครเวทีออร์เคสตราหรือวงดนตรีเนี่ยถ้ามองในเรื่องของ competition อย่างบางทีการประกวดรูปแบบต่างๆหรือการทดสอบอะไรเนี่ยครับการที่เราได้อยู่ในสเปซที่มันใหญ่ๆสเปซที่บางทีมันอาจจะสร้างความรู้สึกกดดันหรือข่มเราเนี่ยครับแต่ว่าพอเราได้อยู่ในแบบนี้เรื่อยๆได้เรียนรู้เรื่อยๆพอเราออกไปสู่เวทีที่กว้างขึ้นหรือสากลมากขึ้นผมว่าเราก็จะเหมือนมีภูมิคุ้มกันฮะหรือว่าเราจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเลยครับจริงครับดีมากๆเลยที่ได้ยินคอมเมนต์คุณแก๊ปตรงนี้เพราะว่าอย่างนั้นเลยครับเพราะว่านักเรียนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกมองว่าเป็นเด็กขี้อายนะครับแล้วก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยกล้าแสดงออกเมื่อเทียบกับเด็กต่างชาตินะครับแล้วเราก็จะชอบถูกมองว่าเวลาไปอยู่กับคนต่างชาติก็จะเงียบๆนะฮะที่นักเรียนต่างชาติจะยกมือพูดคุยแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับเพราะเรามีความรู้สึกครับว่าคาแรคเตอร์แบบนี้ลักษณะแบบนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วเราอยากให้เด็กของเราได้มีโอกาสนะครับได้แสดงออกแล้วก็ได้ฝึกนะครับดีกว่าว่าเขาไปเจอตอนที่เขาทำงานแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะสายไปแล้วหรืออาจจะพลาดโอกาสสำคัญในชีวิตไปนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากที่จะมาเช่าสถานที่ของอารยะฮอลล์เนี่ยก็สามารถติดต่อได้ใช่ไหม
โดยทั่วไปเนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยทำการเรียนการสอนอยู่ใน1ปีเนี่ย180 วันครับเพราะใน180 วันเนี่ยเราก็จะให้ priority กับนักเรียนเป็นหลักนะครับแต่ในอีก185 วันที่ไม่มีการเรียนการสอนเนี่ยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็ช่วงปิดเทอมต้องติดต่อล่วงหน้านิดนึงเพราะว่ามีคนสนใจค่อนข้างมากครับครับผมโอเคครับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเน้นรีวิวเฉพาะในส่วนงานออกแบบของอารยะฮอลล์เป็นหลักนะครับอาจจะไม่ได้พาทุกคนดูทั้งหมดของโรงเรียนนะครับเพราะว่าจริงๆโรงเรียนเนี่ยมีขนาดใหญ่มากเกือบ60 ไร่เลยนะครับแต่ว่าอยากจะเกริ่นให้ทุกคนฟังนิดนึงนะครับว่าโรงเรียนเดลล่า British School หรือว่า DBS เนี่ยเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับแล้วก็เปิดสอนในระดับ Pre Year ไปจนถึง Year 13 เลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีนักเรียน900 กว่าคนเกือบจะ 1,000 คนแล้วนะฮะแล้วก็อาคารทั้งหมดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น5โซนนะครับแล้วก็มีรวมทั้งหมด9อาคารด้วยกันซึ่งในอนาคตเองก็อาจจะมีการขยายอาคารเพิ่มเติมด้วยและนี่ก็คืออารยะฮอลล์ของโรงเรียน DBS หรือว่า Della British School นะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับว่า EP หน้าผมจะพาไปรีวิวที่ไหนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ